กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักณร้านเสื้อผ้าเปิดใหม่แห่งหนึ่งมีชายหนุ่ม2 คนกำลังพากันไปซื้อเสื้อคนขายร้านเจ้าย้อมสีได้สดดีจริงเลยนะเสื้อสีเหลืองนั่นราคาเท่าไหร่อ๋อ10 ตำลึงครับเช่นนั้นข้าเอาตัวสีเหลืองนั่นตัวหนึ่งข้าชอบสีเหลืองได้ครับแต่ทันใดนั้นชายหนุ่มอีกคนที่มาด้วยกันก็ได้เหลือบไปเห็นเสื้อแบบเดียวกันแต่คนละสีที่แขวนอยู่อีกราวหนึ่งเขาจึงได้เอ่ยถามขึ้นมาว่าอ้าวคนขายแล้วเสื้อพวกนี้ล่ะเหตุใดจึงแขวนไว้คนละที่กันอ๋อราวนี้ลดราคาพิเศษเหลือครึ่งราคาครับอ้าวเหตุใดจึงลดราคาล่ะเป็นของมีตำหนิอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกครับสภาพดีทุกอย่างก็เหมือนกับที่ท่านจะซื้อนั่นแหละแต่วันนี้ข้าเพิ่งเปิดร้านใหม่ข้าก็เลยลดราคาวันนี้วันเดียวเพื่อประชาสัมพันธ์ร้านเมื่อชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาทันทีอย่างนั้นหรือเช่นนั้นข้าเปลี่ยนใจเอาเสื้อสีนี้แทนก็แล้วกันเอาให้ข้าด้วยตัวหนึ่งนะคนขายได้ครับและแล้วชายหนุ่มทั้งสองก็ซื้อเสื้อกลับบ้านด้วยความดีใจแม้จะเป็นสีที่พวกเขาไม่ได้ชอบเลยก็ตามได้ของราคาถูกแบบนี้คุ้มดีจังเลยนะใช่โชคดีที่เรามาได้ถูกจังหวะช่วงลดราคาพอดีแต่พอกลับมาบ้านพวกเขาก็ได้แต่เก็บเสื้อที่ซื้อมาไว้และไม่ได้หยิบมาใส่เลยความสุขลวงวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่นั้นเขาก็เห็นพวกข้าราชการเดินผ่านไปผ่านมาจึงได้ตัดพ้อกับเพื่อนของเขาว่าพวกข้าราชการนี้น่าอิจฉาจังนะทำงานสบายแถมยังได้เงินเดือนเยอะอีกด้วยมิเหมือนพวกเราทำงานก็หนักแต่รายได้กลับน้อยนิดใช่หากข้าเกิดมาหัวดีปัญญาดีเหมือนคนอื่นเขาก็คงไปสอบเป็นข้าราชการไปนานแล้วขณะนั้นก็มีนักพรตผู้หนึ่งเดินผ่านมานักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองชายหนุ่มทั้งสองเมื่อเห็นจึงได้เดินเข้าไปเอ่ยถามว่าท่านนักพรตข้าสงสัยมานานแล้วเหตุใดทั้งที่ท่านเป็นผู้มีปัญญายุทธสูงส่งแทนที่จะไปทำงานรับราชการที่มียศมีตำแหน่งแต่กลับมาเป็นนักพรตอยู่เช่นนี้เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เอ่ยตอบกลับมาว่าอ๋อเพราะข้าชอบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมันจะสู้วิถีชีวิตที่ร่ำรวยได้อย่างไรคนเรามันต้องมีทรัพย์สินมีเงินทองเยอะๆเพื่อซื้อสิ่งของที่อยากได้ใช่พูดอีกก็ถูกอีกเมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้เอ่ยให้เข้าใจว่าแท้จริงนั้นคนเราไม่ได้ต้องการสิ่งต่างๆมากมายนักหรอกหากรู้จักพิจารณาจิตใจตนเองให้ท่องแท้ว่าความสุขที่ต้องการคืออะไรบางทีพวกเจ้าอาจมิจำเป็นต้องดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งต่างๆมากมายอย่างที่เป็นอยู่ก็เป็นได้เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็ได้เดินจากไปอยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มทั้ง2 คนนั้นก็ได้เดินผ่านร้านขายของเปิดใหม่ร้านหนึ่งกล่องสุ่มครับกล่องสุ่มกล่องละ10 ตำลึงกล่องสุ่มคืออะไรอย่างนั้นหรือก็จะมีของหลายอย่างรวมกันในกล่องนะสิแต่เลือกไม่ได้นะว่าจะได้อะไรบ้างแล้วแต่ดวงบางกล่องอาจจะได้ของมูลค่าเป็น100 ตำลึงเลยก็มีโอ้โหจ่ายแค่10 ตำลึงแต่มีโอกาสได้ลุ้นของมูลค่าสูงอีกด้วยอย่างนั้นหรือน่าสนใจดีนะเช่นนั้นข้าขอซื้อไปดูสักกล่องหนึ่งก็แล้วกันได้ครับพวกเขาซื้อกล่องสุ่มกลับมาบ้านด้วยความดีใจเมื่อกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ได้แกะเอาของที่อยู่ในกล่องออกมาดูซึ่งก็ปรากฏว่าในกล่องมีสิ่งของมากมายหลายชนิดและรวมๆแล้วมูลค่าของที่ได้ก็มากกว่าที่จ่ายไปจริงๆ
โอ้โหได้ของมาเยอะจังรวมๆแล้วมูลค่าน่าจะราวๆ14-15 ตำลึงเชียวนะคุ้มเป็นบ้าเลยพรุ่งนี้พวกเราไปซื้อกันอีกเถอะตั้งแต่วันนั้นพวกเขาก็มักจะพากันไปซื้อกล่องสุ่มกลับมาบ้านเป็นประจำเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เจ้าได้อะไรมั่งล่ะข้าได้ของรวมๆแล้วน่าจะประมาณ15-16 ตำลึงแน่แล้วของเจ้าล่ะของข้าโชคดีมากเลยวันนี้ดูแล้วน่าจะได้ราวๆ20 ตำลึงเลยเชียวดีจริงๆเลยนะตั้งแต่ซื้อกล่องสุ่มร้านนี้มายังไม่เคยขาดทุนเลยได้ของเกินราคาที่จ่ายไปตลอดเลยใช่ๆคุ้มสุดๆพรุ่งนี้เราพากันไปซื้อกันอีกเถอะเอาสิแต่สิ่งของส่วนใหญ่ที่ได้มานั้นมักจะเป็นของที่พวกเขาไม่ได้ต้องการหรือไม่ก็มีอยู่ก่อนแล้วจึงได้แต่วางกองไว้ที่บ้านเฉยๆวันต่อมาชายหนุ่มทั้งสองก็พากันเดินไปซื้อกล่องสุ่มกันอีกเหมือนเช่นเคยแต่ระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอกับนักพรตเฉินกุ้ยเซียงอีกครั้งพวกเขาจึงได้เข้าไปชักชวนว่าท่านนักพรตพวกข้าไปเจอของดีมาเขาเรียกว่ากล่องสุ่มท่านลองไปซื้อมาดูสิใช่คุ้มมากเลยนะกล่องสุ่มหมายความว่าเราเสียเงินซื้อโดยที่ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมาเลยอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วกล่องสุ่มไม่ใช่กล่องสั่งจะได้อะไรก็ต้องลุ้นเอาใช่แต่บางทีอาจจะได้รางวัลใหญ่เลยก็ได้นะเช่นนั้นคงมิเหมาะกับข้าหรอกของที่มิต้องการแม้นได้มาก็ไร้ความหมายว่าแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปอยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มทั้งสองได้เดินผ่านร้านอาหารเปิดใหม่ร้านหนึ่งหิวจังเลยไปหาอะไรกินกันเถอะข้าหิวดีเหมือนกันข้าก็กำลังหิวอยู่พอดีไปกินที่ไหนกันดีล่ะวันนี้ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงตะโกนดังมาจากร้านอาหารเปิดใหม่แห่งนั้นเร่เข้ามา10 ตำลึงอิ่มมีอันครับคนขาย10 ตำลึงอิ่มมีอันคืออะไรอย่างนั้นหรือก็จ่ายเพียง10 ตำลึงท่านจะกินอะไรกินเท่าไหร่ก็ได้นะสิครับโอ้โหกินอะไรก็ได้แถมกินเท่าไหร่ก็ได้เลยอย่างนั้นหรือใช่แล้วครับเป็นการคิดเงินที่แปลกดีแท้เราลองไปกินกันหน่อยดีไหมดีเมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงได้เข้าไปนั่งกินอาหารในร้านอย่างอร่อยพวกเขากินอาหารกันจนอิ่มแปร่กว่าจะออกมาจากร้านกินอาหารร้านนี้คุ้มดีจริงๆเลยกับข้าวก็อร่อยมีแต่ของดีๆให้กินได้มีอันเกิดมาข้ายังไม่เคยกินอาหารเต็มอิ่มขนาดนี้มาก่อนเลยใช่แต่ราคาก็สูงอยู่ไม่ใช่เล่นเลยนะเช่นนั้นวันหลังหากเราจะมากินอีกเราอดข้าวกันมาก่อนสักวันหนึ่งดีไหมจะได้หิวเยอะๆกินได้เยอะๆใช่เจ้านี่หัวแหลมจริงๆเลยเมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมาพวกเขาก็ได้นัดแนะกันมากินอาหารที่ร้านอิ่มไม่อั้นอีกครั้งและก็ได้ทำตามแผนที่วางไว้คือต้องอดข้าวกันก่อนล่วงหน้าโอ้ยข้าหิวจริงๆเลยหิวจนตาลายไปหมดแล้วอดทนเอาไว้เพื่อพรุ่งนี้เวลาไปกินจะได้กินได้เยอะๆคุ้มข้าอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังข้าจะกินให้พุงกลางเลยข้าก็เหมือนกันและแล้วเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึงพวกเขาก็ได้บึ่งหน้าไปที่ร้านอิ่มไม่อั้นอย่างทันควันและตักอาหารมากินจนเต็มโต๊ะพวกเขากินอาหารอย่างอร่อยด้วยความหิวจนอิ่มแล้วก็ยังไม่ยอมหยุดพยายามกินต่ออย่างไม่ยั้งจนไม่สามารถจะยัดอาหารเข้าไปไหวแล้วจึงได้ยอมออกมาจากร้านโอ้ยข้ากินจุกจนท้องแทบจะระเบิดอยู่แล้วทรมานเหลือเกินข้าก็เหมือนกันข้าแน่นท้องไปหมดจนก้าวขาไม่ออกแล้วพวกเขารู้สึกทรมานจนเดินต่อไม่ไหวจนทรุดลงกับพื้น
บังเอิญนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้นั่งรถม้าผ่านมาเห็นเข้าจึงได้เอ่ยถามว่าอ้าวพวกเจ้า2 คนเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือดูสีหน้าท่าทางไม่ดีเลยพวกข้ากินอาหารมากเกินไปจนท้องจะระเบิดอยู่แล้วน่ะสิครับท่านนักพรตท่านพอที่จะช่วยเหลือพวกข้าได้หรือไม่เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินกุ้ยเซียงจึงได้พาทั้ง2ไปหาหมอที่สำนักพยาบาลพวกเจ้ากินอาหารมากเกินไปจนเบียดเสียดอวัยวะภายในไปหมดทำให้เลือดลมไหลเวียนมิได้มีทางเดียวคือต้องรีบอ้วกออกให้หมดรับยาขวดนี้ไปกินซะจะได้อ้วกออกอย่างนั้นก็เสียดายแย่สิพวกข้าอุตส่าห์กินของดีๆมาตั้งเยอะเลยโอ้ยยังจะเสียดายของอยู่อีกหรือหากคืนปล่อยไว้จนอาหารหมักหมมเกิดเป็นลมในท้องอาจเป็นอันตรายจนสายเกินแก่ได้นะแต่วันนี้พวกข้าลงทุนไปเยอะอุตส่าห์อดข้าวอดน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานเพื่อจะได้กินได้เยอะๆคืนไปอ้วกออกหมดก็ขาดทุนแย่นะสิเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังดังนั้นจึงได้เอ่ยขึ้นมาว่าที่พวกเจ้าทั้ง2อุตส่าห์ทำไปทั้งหมดนั้นเพื่อให้ได้รับความสุขหรือความทุกข์กันแน่ก็ต้องเป็นความสุขอยู่แล้วแต่ที่พวกเจ้าได้รับในตอนนี้คือความทุกข์ไม่ใช่หรือเช่นนั้นยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเท่ากับว่าพวกเจ้ากำลังขาดทุนมากขึ้นไปอีกสิจริงด้วยที่ท่านนักพรตกล่าวมาก็ถูกเกือบขาดทุนเพิ่มไปแล้วไหมล่ะเมื่อคิดได้ดังนั้นพวกเขาจึงยอมทำตามที่หมอบอกแต่โดยดีทั้ง2อ้วกอาหารที่กินออกมาจนหมดอาการจึงค่อยๆทุเลาลงและแล้วทุกอย่างก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีขอบคุณท่านนักพรตที่ได้ช่วยเหลือพวกข้าในวันนี้พวกข้าเกือบจะเอาชีวิตมิรอดเสียแล้วหวังว่าคราวหน้าคราวหลังพวกเจ้าจะกินแต่พออิ่มก็พอเมื่อได้ฟังเช่นนั้นพวกเขาทั้ง2ก็ได้เอ่ยถามเฉินกุ้ยเซียงว่าแต่ว่าท่านนักพรตหากเรากินแค่พออิ่มมันก็มีคุ้มค่าน่ะสิครับใช่ร้านเขาให้กินเท่าไรก็ได้เราก็ต้องกินให้ได้เยอะที่สุดถึงจะคุ้มพวกเจ้าได้ลองพิจารณาจิตใจตนเองอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่าสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริงนั้นคือความสุขที่ได้จากการกินหรือปริมาณที่ได้จากการกินก็ต้องเป็นความสุขอยู่แล้วใช่แต่การกินมากเกินไปกลับทำให้เกิดความทุกข์การกินแต่พออิ่มจึงเป็นความคุ้มค่าที่พวกเจ้าใฝ่หามิใช่หรือเมื่อพวกเขาได้ฟังที่เฉินกุ้ยเซียงกล่าวก็เริ่มคิดได้เช่นนั้นความคุ้มค่าก็มิได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่ได้แต่ขึ้นอยู่กับความสุขที่เราได้อย่างนี้นี่เองดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาชายทั้ง2ได้หวนคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคำพูดของท่านนักพรตทำให้ข้าคิดได้เสียดายที่ข้ามิเคยใส่ใจในสิ่งที่ท่านนักพรตเคยกล่าวไว้ว่าควรถามจิตใจของตนเองให้ท่องแท้เสียก่อนว่าความสุขที่ต้องการคืออะไรจึงทำให้หลงคิดว่าการได้การมีเยอะๆคือความสุขบางทีก็ไปซื้อเสื้อสีที่มิชอบมาเพราะเห็นว่าลดราคาแต่ซื้อมาแล้วก็มิได้เอามาใส่ไปซื้อของสุ่มๆมาแต่ได้ของที่มิต้องการได้มาก็มิได้ใช้แถมยังกองรกบาทอีกกินอาหารก็กินจนจุกเกินความพอดีจนท้องแทบจะระเบิดจริงๆแล้วหากเรารู้จักถามจิตใจตนเองให้ดีเสียก่อนว่าความสุขที่เราต้องการคืออะไรชีวิตก็คงไม่ต้องลำบากและวุ่นวายจนเกินความจำเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้ขอบคุณท่านนักพรตที่ช่วยชี้แนะปัญญายุทธของท่านสูงส่งสมคำร่ำลือเมื่อพวกเจ้าเข้าใจได้เช่นนั้นก็ดีแล้วคนเรานั้นเมื่อมิเข้าใจจิตใจของตนเองอย่างท่องแท้จึงไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆอย่างไร้จุดหมายและมิจบสิ้นจนบางครั้งแทนที่จะนำความสุขมาให้กลับนำพาซึ่งความทุกข์มาให้แทนตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มทั้ง2ก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นเลิกซื้อหาหรืออยากได้สิ่งต่างๆอย่างไร้จุดหมายและเกินความจำเป็นทำให้นอกจากจะมีเงินเหลือแล้วยังลดภาระในชีวิตได้อย่างมากอีกด้วยปัญญายุทธจากเรื่องนี้
บ่อยครั้งที่คนเรานั้นมักหลงพึงพอใจกับความสุขลวงหรือความสุขที่เราไม่ได้ต้องการอย่างแท้จริงจนบางครั้งถึงขนาดยอมลงทุนลงแรงและเสียเวลาไปมากมายเพียงเพื่อให้ได้ความสำเร็จตามค่านิยมและความคาดหวังของสังคมทั้งที่แท้จริงแล้วเราอาจไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นเลยก็เป็นได้จึงทำให้ห่างไกลความสุขหรือสิ่งที่มีค่ามีความหมายกับชีวิตอย่างแท้จริงดังนั้นการพิจารณาจุดมุ่งหมายของชีวิตตัวเราให้ถ่องแท้จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยให้เรารู้ทิศทางที่ควรดำเนินไปของชีวิตได้อย่างแท้จริงอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธเดี๋ยวนี้บ้านของเจ้าดูโล่งปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลยนะการซื้อของที่ไม่มีประโยชน์มาเยอะๆนอกจากจะเสียเงินแล้วยังเป็นภาระอีกด้วยพูดอีกก็ถูกอีกเจ้าได้ยินข่าวหรือเปล่าว่ามีคนเปิดกล่องสุ่มได้รางวัลใหญ่นะใครอย่างนั้นหรือก่อนนักร้องคนดังประจำเมืองของเราอย่างไรล่ะคนดังเนี่ยโชคดีจังเลยนะแต่ข้าว่าหากเราอยากได้อะไรเราก็เก็บเงินซื้อเอาเองจะดีกว่านะเพราะต่อให้ได้รางวัลใหญ่มาแต่เป็นของที่เรามิได้ต้องการอย่างแท้จริงได้มาก็ไร้ความหมายพูดอีกก็ถูกอีกปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง